เดินออกมาเจอแมวเป้านอน ดูท่านอนนะคะโอ้โหบิดขี้เกียจสบายเกินไปแล้วเนี่ย เกิดเป็นแมวนี่มันสบายจริงๆเลยเนาะเกิดเป็นแมวนี่มันสบายจริงๆเลย กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็เล่น ชีวิตชิลมาก นอนกระดิกหางไปวันๆมีความสุขอะไรขนาดนี้ ใช่ไหมนอนตาเหลือก แล้วทำไมนอนตาเหลือกอย่างนั้นล่ะ ฮะ สภาพ ดูสภาพนะคะนี่สภาพ ยังไม่ตื่นอีกเก้าอี้หมุนขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีก หลับลึกเกินปุยมุ้ยแมวเป้า แมวเป้าตื่นแล้ว มาเล่นกันเถอะแล้ว นอนท่านี้หมายความว่าอยากให้จกพุง อยากให้จกพุง อุ๊ยไม่สวบด้วย เบียดขี้เกียจดูท่าอะไรเนี่ย นี่มันท่าอะไรเนี่ยดู ดูท่านอน ดูท่านอนเขานะคะ เอาเสื้อออกดิ สบายเกินท่านอนน่ะ มองอะไรปิ๊งปิ๊งนอนให้มันเรียบร้อยหน่อย โตเป็นหนุ่มละ มานอนท่านี้สาวๆหนีหมด ดู นอนท่าอะไรเนี่ย ไม่ได้นะลูก โตขนาดนี้แล้วนอนให้มันดีๆหน่อยนะรู้ไหม เข้าใจไหม ถ้านอนไม่ดีจะโดนควักไส้ควักไส้เหมือนเคี้ยวจังเลยเหมือนเคี้ยวจังเลยเหมือนเคี้ยวจังเลยนอนแบบไม่สนโลกเลย ต้องเจอจิ้งจกดูดิจะตื่นเปล่าตื่นแล้ว กินไหมกินจิ้งจกไหมเดี๋ยวแม่บี้ให้ ชอบให้บี้ให้นะคะ เป็นแมวที่แบบ ต้องบี้ให้ถึงจะกินไม่บี้ให้ก็ไม่กินหมดแล้ว1 ตัว นอนต่อได้